วันนี้นะคะเรามาปลูกต้นดาวเรืองถวายในหลวงรัชกาลที่ 9นะคะจับนี่จับเนี่ยดึงโคนออกปลูก เนี่ย กับนอน9 ต้นหน้าบ้านกลาง ปลูกดอกดาวเรืองถวายในหลวงรัชกาลที่ 9ปลูกเดือนวันแม่ถวายเดือนตุลาวันพ่อเอาดินมาเดี๋ยวดินนั้นใส่ด้วยเฮ้ยเร่งจะใส่มั่วอันนี้ค่อยๆใส่โรยเลยค่อยๆเอาโกยดินมาโรยรอบๆอย่าไม่ถูกต้นรอบๆพอก่อนเอามันถูกต้นมาพอเดี๋ยวไม่พอโอเคบานต้นอีกปลูกวันนี้บานสะพรั่งในเดือนตุลาคมถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9